เอาละครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ขัดแย้งกันสุดๆในโลกคริปโตนั่นก็คือ Pi Network ตอนนี้เครือข่ายกำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนทางเทคโนโลยีที่สำคัญมากๆที่เรียกกันว่าจุดจบของโปรโตคอล 27 มันคือการเดินทางที่มีทั้งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการแต่ก็มีความเป็นจริงของตลาดที่ปฏิเสธไม่ได้รออยู่เราจะมาแกะรอยข้อมูลทั้งหมดเพื่อทำความเข้าใจกันครับว่าเครือข่ายระดับโลกนี้กำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่กันแน่ เริ่มกันที่ตัวเลขกันก่อนเลย ต้องยอมรับครับว่าสถิติของเครือข่ายนี้น่าทึ่งจริงๆ มีผู้ใช้งานปาเข้าไปตั้ง 60 ล้านคนทั่วโลก แถมยังมีโหนดที่รันอยู่อย่างต่อเนื่องถึง 421,000 โหนด มันทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มีคนแห่เข้ามาใช้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์บล็อกเชนไปแล้ว ตัวเลขระดับนี้เนี่ยสร้างภาพลักษณ์ของระบบนิเวศแบบกระจายศูนย์ที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ เป็นชุมชนที่ใหญ่กว่าประชากรของหลายประเทศรวมกันซะอีกนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน พอเราเอาตัวเลขคนที่ใช้งานมหาศาลเมื่อกี้มาวางเทียบกับความเป็นจริงในตลาด มันกลับเป็นภาพที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ถึงจะมีคนใช้ตั้ง 60 ล้านคน แต่ราคาของโชเค็นกลับดิ่งลงไปถึง 97% จากจุดสูงสุด แล้วพอไปดูปริมาณการซื้อขายรายวัน ก็มีแค่ประมาณ 6.6 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับฐานคนใช้ทั้งหมด นี่แหละครับคือความขัดแย้งที่ชวนให้เราต้องตั้งคำถามว่าทำไมคนต้องเยอะแยะขนาดนี้ ถึงยังแปลงเป็นความต้องการซื้อในตลาดจริงๆไม่ได้ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้น เราลองย้อนดูไทม์ไลน์กันนิดนึงครับ การเดินทางของเครือข่ายนี้เริ่มตั้งแต่ยุคเครือข่ายแบบปิดหรือ Enclosed Network ช่วงเดือนธันวาคมปี 2021 ลากยาวมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นคือการเปิด Open Mainnet ทลายกำแพงไฟวอลในเดือนกุมภาพันธ์ 2025 หลังจากนั้นเครือข่ายก็เดินหน้าเปิดใช้ Smart Contracts ตอนพฤษภาคม 2026 แล้วก็นำไปสู่การตั้งกฎเหล็กบังคับอัปเกรดโปรโตคอล 26 แบบเป๊ะๆ ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็คือการเหยียบคันเร่งทางเทคนิคแบบสุดตัวเพื่อออกสู่โลกภายนอกนั่นเอง เข้าสู่ส่วนแรกเช็คความเป็นจริงกับการรับมือวิกฤตราคาหลังเปิดตัวกันค่ะ อย่างที่เราเพิ่งคุยกันไป พอเครือข่ายเปิดประตูสู่โลกภายนอกปุ๊บ ความตื่นเต้นที่พุ่งปริ๊ดก็ต้องมาเจอกับความโหดร้ายของตลาดคริปโตแบบเต็มๆครับ วันเปิดตัวเนี่ยราคาเคยพุ่งไปแตะจุดสูงสุดถึง 2.99 ดอลลาร์เลยนะ แต่หลังจากนั้นไม่นาน พลังของตลาดและสภาพคล่องก็ตบราคาลงมาซะร่วงกล่าว มาหยุดอยู่แถวๆ 0.088 ดอลลาร์เท่านั้น หายไปกว่า 97%ตัวเลขนี้บอกอะไร มันบอกชัดเจนเลยครับว่า ปริมาณเหรียญที่ไหลเข้ามาในตลาดมันท่วมท้นเกินกว่าความต้องการซื้อไปแบบเทียบไม่ติดเลย สาเหตุหลักๆที่คอยกดราคาอยู่ตลอดก็คือแรงเทขายเนี่ยแหละค่ะลองดูสถิติในปี 2026 แค่ปีเดียวนะ มีเหรียญที่ถูกตั้งเวลาให้ปลดล็อกเข้าสู่ระบบสูงถึง 1.21 พันล้านเหรียญ นี่ยังไม่พอนะคะยังมีเหรียญที่เพิ่งหมดอายุจากการโดนล็อกไว้ 3 ปีอีก 775.8 ล้านเหรียญ ลองนึกภาพตามง่ายๆว่ามีเหรียญใหม่หลุดเข้ามาในตลาดถึง 6.5 ล้านเหรียญทุกๆวัน นี่มันเหมือนเขื่อนแตกเลยครับ มันสร้างกำแพงอุปทานขนาดยักษ์ที่ราคายากจะทะลุผ่านไปได้ ถ้าไม่มีความต้องการใช้งานจริงๆมารองรับ และทำไมจำนวนอุปทานมหาศาลพวกนี้ถึงอันตรายนัก คีย์เวิร์ดมันอยู่ที่คำว่าต้นทุนศูนย์ครับ ต้องไม่ลืมว่าเหรียญพวกนี้ คนขดเขาได้มาจากการกดแอปในมือถือฟรีๆ ไม่ได้ควักเงินลงทุนอะไรเลย ได้มาแบบจับเสือมือเปล่าว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะขายออกไปในราคากี่เซนต์ก็ตาม มันคือกำไร 100% เสมอครับ พอเป็นแบบนี้การเทขายทำกำไรทันทีเลย กลายเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ นี่คือแรงกดดันทางเศรษฐศาสตร์แบบจริงๆจังๆที่เถียงไม่ออกเลย แต่นอกจากปัญหาโดนกระหน่ำขายแล้ว เครือข่ายยังมีปัญหาคอขวดเรื้อรังเรื่องการยืนยันตัวตนหรือ KYC ด้วยครับ คือเคลมว่ามีคนใช้ตั้ง 60 ล้านคนใช่ไหม แต่เอาเข้าจริงคนที่ผ่าน KYC มีแค่ 19 ล้านคนเอง และมีแค่ 16.7 ล้านคนที่ย้ายกระเป๋าไปเมนเน็ตได้สำเร็จ แปลว่าอะไร แปลว่ามีคนอีกหลายสิบล้านคนที่อุตสาห์ขุดเหรียญมาหลายปี แต่จนป่านนี้ก็ยังแตะต้องสินทรัพย์ของตัวเองไม่ได้เลย นี่ถือเป็นโจทย์ใหญ่มากๆในการกู้ความเชื่อมั่นและจัดการให้ระบบไหลลื่นครับ มาต่อกันที่ส่วนที่ 2 การผลักดันทางเทคนิคเพื่อยกระดับโปรโตคอลกันบ้าง พอเจอกับสภาพความจริงของตลาดแบบนี้ ทีมผู้สร้างเขาก็ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ พวกเขาตอบสนองด้วยการเดินหน้าอัปเกรดระบบเบื้องหลังแบบรัวๆ อย่างตัว Protocol 26 เนี่ย ถือเป็นการยกเครื่องโครงสร้างหลักครั้งสำคัญเลย มีการปรับสีเรื่องเน้นๆ คือทำให้ Smart Contract ปลอดภัยสุดๆ จัดการข้อมูลบัญชีแยกประเภทให้แน่นหนาขึ้น ทำระบบให้พร้อมคุยกับบล็อกเชนเครือข่ายอื่นได้ แล้วก็อัปเกรดเครื่องมือเข้ารหัสให้ล้ำไปอีกขั้น
คือที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามนะครับแต่เขาเตรียมรากฐานไว้รองรับแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์หรือ DApps ล้ำๆในอนาคตตั้งหากแต่ประเด็นที่สะดุดตามากๆของการอัปเกรดนี้ก็คือวิธีการที่เขาใช้ครับทีมงานขีดเส้นตายเป๊ะๆเลยว่าภายในวันที่ 11 สิงหาคม 2026 โหนดทั้งหมด 400,000 กว่าโหนดต้องอัปเกรดไม่งั้นโดนเตะออกจากเครือข่ายทันทีไม่มีข้อแม้การใช้ไม้แข็งสั่งการแบบรวมศูนย์ลงมาแบบนี้ข้อดีคือมันรวดเร็วและเด็ดขาดมากแต่ข้อเสียล่ะมันก็ทำให้เกิดคำถามโตๆตามมาไงครับว่าตกลงแล้วเครือข่ายนี้มันกระจายศูนย์จริงๆหรือเปล่าในเมื่ออำนาจสั่งการเบ็ดเสร็จยังอยู่ที่คนกลุ่มเดียวในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็มีความเคลื่อนไหวฝั่งยุโรปด้วยครับมีการไปยื่นจดทะเบียนไวท์เพเปอร์ตามมาตรฐานมิกาในนามบริษัท Pybit Ltd ซึ่งตรงนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนเลยนะครับเอกสารระบุชัดว่านี่คือการเปิดเผยข้อมูลตามข้อบังคับทางกฎหมายเพื่อให้ทำธุรกิจในยุโรปได้เท่านั้นมันไม่ได้แปลว่ารัฐบาลยุโรปมาประทับตรารับรองหรือการันตีความน่าเชื่อถือของทรัพย์สินนะครับแน่นอนว่ามันเป็นก้าวที่ดีในเรื่องความโปร่งใสแหละแต่เราต้องเข้าใจความหมายของมันแบบตรงไปตรงมาด้วยขยับมาดูส่วนที่ 3 ครับว่าโดยเรื่องอุปสรรคบนกระดานเทรดและการไร้เงาแพลตฟอร์มระดับเทียร์วันแม้ระบบจะพัฒนาไปไกลแถมฝั่งกฎหมายก็เริ่มขยับตัวแต่ทำไมกระดานเทรดยักษ์ใหญ่อย่าง Binance หรือ Coinbase ถึงยังไม่ยอมลิสต์เหรียญนี้ขึ้นกระดานทั้งที่ชุมชนเคยโหวตเชียร์กันถล่มทลายถึง 86.8% ไปแล้วนะเหตุผลลึกๆมาจากการตรวจสอบสถานะหรือ due diligence ที่เข้มงวดครับ Exchange พวกนี้เขากังวลหลายเรื่องมากตั้งแต่ความโปร่งใสของโค้ดที่ยังไม่เคยให้หน่วยงานอิสระภายนอกเข้ามาตรวจสอบเลยการที่เหรียญกระจุกตัววิธีการบังคับอัปเกรดแบบรวมศูนย์เมื่อกี้แล้วก็ประเด็นใหญ่สุดเลยคือเขื่อนเหรียญที่รอวันปลดล็อกมาเทขายนั่นแหละครับข้อกังวลพวกนี้เป็นมาตรฐานที่กระดานเทรดใหญ่ๆเขาซีเรียสกันมากๆเลยทีเดียวเข้าสู่ส่วนที่ 4 จุดจบของ Protocol 27 ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดตามแผนครั้งสุดท้ายครับทั้งหมดที่เราเล่ามามันปูทางมาสู่ไฮไลท์สำคัญครับทางทีมผู้พัฒนาได้ออกมาประกาศเองเลยว่า Protocol 26 คือก้าวสำคัญที่พาไปสู่การอัปเกรดตามแผนครั้งสุดท้ายหรือ Protocol 27 คำถามก็คือคำว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยมันหมายความว่ายังไงมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดพัฒนานะครับแต่มันคือการสิ้นสุดยุคของการออกคำสั่งบังคับอัปเกรดแบบรื้อโครงสร้างใหญ่ๆต่างหากหลังจากจุดนี้ไปโปรโตคอลแกนกลางควรจะเข้าสู่โหมดที่เสถียรและนิ่งที่สุดแล้วครับแล้วกระบวนการปล่อยอัปเกรดตัวนี้เป็นยังไงเขาจะค่อยๆปล่อยมาเป็นเฟสครับเริ่มจากเอาไปรันบน Testnet 1 ก่อนเพื่อทดสอบระบบหลังบ้านอย่างพวก RPC Server หรือระบบกระดานเทรด DX ให้มั่นใจว่าพร้อมจริงๆพอชัวร์ปุ๊บก็ขยับสเกลไปเทสต่อที่ Testnet 2 และเมื่อทุกอย่างได้รับการยืนยันว่าผ่านฉลุยถึงจะนำไปรันบน Mainnet จริงเป็นขั้นตอนสุดท้ายเป็นการเดินหมากแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อ make sure ว่าโครงสร้างหลักจะทำงานได้แบบไร้รอยต่อที่สุดแต่สิ่งที่หลายฝ่ายจับตาดูกันจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องความล้ำของโค้ชครับแต่มันคือเรื่องของการบริหารจัดการหรือ governance พอที่ผ่านมาการสั่งอัปเกรดล้วนเป็นคำสั่งแบบ top down จากทีมผู้พัฒนาเพียงฝ่ายเดียวแต่คำมั่นสัญญาที่เขาวางไว้ก็คือทันทีที่โค้ดนิ่งและไม่มีการรื้อขนานใหญ่แล้วการตัดสินใจก้าวก่อไปควรจะถูกส่งมอบกลับไปเป็นฉันทามติแบบกระจายศูนย์อย่างแท้จริงให้ชุมชนและโนดมีส่วนร่วมโหวตทิศทางนี่แหละครับคือบททดสอบสำคัญว่าเครือข่ายนี้จะสามารถสลัดคราบการรวมอำนาจเบ็ดเสร็จไปสู่ระบบของมวลชนได้จริงตามสัญญาไหมและแล้วก็มาถึงส่วนที่ 5 บทสรุปและมูลค่าที่แท้จริงของเครือข่ายนี้เมื่อเราเอาข้อมูลทั้งหมดมากางดูเราจะเห็นภาพการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปมากเลยแต่ก็ต้องแลกมากับความท้าทายเรื่องการใช้งานจริงที่ยังดูตามไม่ทันมันจึงนำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆครับว่าการมีโปรโตคอลที่เสถียรและสมบูรณ์แบบเนี่ยมันจะเพียงพอที่จะดึงดูดให้เกิดการใช้งานจริงในโลกภายนอกและเอาชนะใจกระดานเทรดระดับโลกได้หรือไม่หรือว่ามูลค่าที่แท้จริงของเครือข่ายที่มีคนใช้งานเกือบ60 ล้านคนนี้จะถูกขังลืมอยู่เบื้องหลังกำแพงของเหรียญมหาศาลที่จ่อรอคิวเทขายนี่คือจุดชี้ชะตาของโปรเจกต์คริปโตที่เติบโตบนมือถือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งพวกเราคงต้องติดตามดูผลลัพธ์กันต่อไปแบบห้ามกระพริบตาเลยล่ะครับ